วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพวาดที่ทั้งทรงพลังแล้วก็ชวนให้คิดมากๆนะคะภาพ The Death of Marat หรือความตายของมาราตค่ะเป็นงานของ Jacques-Louis David ศิลปินฝรั่งเศสครับภาพนี้โด่งดังมากจริงใช่ค่ะที่เราไปดูข้อมูลมานะคะก็มีการวิเคราะห์หลายมุมเลยทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เทคนิคศิลปะๆครับแล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ใช่ค่ะเราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าเอ๊ะทำไมภาพนี้ถึงยังสำคัญอยู่ทั้งในโลกศิลปะแล้วก็ประวัติศาสตร์การเมืองด้วยครับผม ลองมาแกะดูรายละเอียดกันนะคะคือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือภาพนี้มันไม่ใช่แค่การบันทึกเหตุการณ์ลอบสังหารธรรมดานะคะใช่ครับมันเหมือนถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าหมาย ถูกต้องค่ะเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเมืองเลยในช่วงที่ฝรั่งเศสกำลังแบบโอ้โหเดือดมากๆครับช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสถ้าพูดถึงบริบทตอนนั้นนะคะ ภาพนี้วาดปี 1793ครับซึ่งเป็นช่วงที่เรียกว่ายุคแห่งความหวาดกลัวหรือ Reign of Terror โหชื่อก็บอกแล้วนะคะว่ามันรุนแรงขนาดไหน ครับผมมีความรุนแรงทางการเมืองสูงมากกวาดล้างกันหนักเลย แล้วตัวจีนพอลมาราดในภาพนี้ก็เป็นนักปฏิวัติคนสงสันแต่ แต่ก็ถูกมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรงเหมือนกันนะครับเป็นตัวการของความรุนแรงบางส่วนด้วยจนกระทั่งถูกลอบสังหารโดยชาร์ลอตต์คอเรใช่ไหมคะครับขณะที่เขากำลังแช่น้ำอยู่เลยเพราะมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังต้องแช่น้ำบรรเทาอาการโหเหตุการณ์ก็ดูดราม่ามากๆอยู่แล้วนะคะ ใช่ครับและคนวาดคือเดวิดเนี่ยนะครับนอกจากเป็นจิตรกรฝีมือดีแล้วเนี่ยค่ะเขายังเป็นเพื่อนสนิทของมาราตด้วย แล้วก็เป็นสมาชิกคนสำคัญของพรรคจาโคบินด้วยอ๋อพรรคที่มาราดสังกัดอยู่ครับกลุ่มการเมืองที่คุมอำนาจตอนนั้นเลยพรรคนี้แหละครับที่มอบหมายให้เดวิดวาดภาพนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรคะสร้างภาพลักษณ์เหรอคะประมาณนั้นเลยครับคือสร้างภาพวีรบุรุษ สร้างภาพผู้พลีชีพให้กับมาราตอ๋อ ซึ่งเดวิดเองก็เป็นผู้สนับสนุนการปฏิวัติอยู่แล้ว ก็เลยใช้ศิลปะแบบนีโอคลาสสิกของเขาเนี่ยมาตอบสนองเป้าหมายทางการเมืองเต็มที่เลย การที่เลือกใช้สไตล์นีโอคลาสสิกนี่เองที่ช่วยทำให้ภาพดูยิ่งใหญ่ สง่างาม แบบวีรบุรุษใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ มันมีความเป็นระเบียบความสง่างาม อ้างอิงศิลปะกรีกโรมันโบราณ มันส่งเสริมภาพลักษณ์ตรงนี้มาก แล้วเทคนิคเฉพาะตัวในภาพล่ะคะ มีอะไรที่แบบเห็นแล้วต้องว้าวบ้าง ที่ชัดเจนมากๆเลยคือการใช้แสงเงาครับที่เรียกว่า chiaroscuro chiaroscuro ครับคือการใช้ความต่างของแสงกับความมืดแบบจัดๆเลยทำให้ร่างของมาราที่โดนแสงเนี่ยสว่างเด่นขึ้นมาจากพื้นหลังที่มืดสนิทอืมสร้างบรรยากาศได้ดีมากเลยนะคะ ใช่ครับมันดูเคร่งขรึมสะเทือนใจ แล้วก็เหมือนฉากละครที่ตรึงคนดูไว้เลยแล้วองค์ประกอบภาพล่ะคะ เห็นว่ามันดูนิ่งๆมั่นคง ครับเขาจัดวางองค์ประกอบคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม ซึ่งให้ความรู้สึกมั่นคง เป็นอมตะตามแบบแผนนีโอคลาสสิกเลยครับนอกจากการใช้แสงเงาที่แบบว่าทรงพลังมากแล้ว พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือสัญลักษณ์ต่างๆนี่สิคะน่าสนใจมาก มีเยอะเลยครับ จุดนี้แหละที่ทำให้ภาพมันลึกซึ้งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเรารู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป้าหมายทางการเมืองได้แล้วเนี่ยยิ่งน่าคิดเลยค่ะใช่ครับ อันที่สำคัญสุดๆเลยก็คือท่าทางของมาราดท่าทางเหรอคะครับที่เอนศีรษะแล้วก็ทิ้งแขนลงมาข้างหนึ่งเนี่ยมันชวนให้นึกถึงภาพเพียชาอ๋อเพียท่าภาพพระแม่มารีประคองร่างพระเยซู ถูกต้องครับนี่เป็นการจงใจเปรียบเทียบมาราดกับผู้พลีชีพทางศาสนาเลย เพื่อยกระดับสถานะเขาโอ้โหการอ้างอิงถึงพระเยซูแบบนี้ถือว่าแรงมากนะคะมันเหมือนยกระดับมาราดให้กลายเป็นนักบุญทางการเมืองไปเลยใช่ครับชัดเจนมากแล้วในมือมาราดยังมีจดหมายจากกอเดย์อยู่ด้วยจดหมายที่ใช้เป็นข้ออ้างเข้ามาพบครับซึ่งเดวิดก็ใส่ข้อความเข้าไปซึ่งอาจจะไม่ตรงกับของจริงเป๊ะๆนะครับเพื่อเน้นย้ำความดีของมาราดกับความชั่วร้ายของผู้สังหารเป็นเหมือนหลักฐานในที่เกิดเหตุเลยประมาณนั้นครับแล้วก็ยังมีกล่องไม้ธรรมดาข้างอ่างอาบน้ำเห็นค่ะอันนั้นคืออะไรคะเดวิดใช้มันแทนป้ายหลุมศพครับแล้วก็สลักคำว่าแดมาราดจากเดวิดครับเป็นทั้งการอุทิศแล้วก็เหมือนลายเซ็นที่บอกความผูกพันส่วนตัวของศิลปินด้วยละเอียดมากเลยครับแล้วเรื่องที่เดวิดเลือกที่จะไม่ว่าได้เห็นร่องรอยโรคผิวหนังของมาราดหรอกครับทั้งที่เป็นเรื่องจริงนั่นแหละครับคือการสร้างภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยจงใจปกปิดใช่ครับคือเรื่องนำเสนอภาพลักษณ์แบบอุดมคติ
ผิวพรรณเรียบเนียน ใบหน้าสงบ ดูอ่อนเยาว์ดูสง่างามกว่าตัวจริงแน่ๆเป็นการจงใจลบภาพความเจ็บป่วย ความไม่สมบูรณ์ออกไป เพื่อสร้างอนุสรณ์ที่สมบูรณ์แบบให้กับวีรบุรุษของฝ่ายปฏิวัติค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ของความพยายามสร้างภาพทั้งหมดนี้เป็นยังไงครับ ภาพนี้มันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน มหาศาลเลยครับ ภาพนี้กลายเป็นเหมือนไอคอนของการปฏิวัติฝรั่งเศสทันทีเลย ขนาดนั้นเลยเหรอครับครับ ถูกทำซ้ำถูกเผยแพร่ไปทั่วเลย มันตอกย้ำภาพวีรบุรุษของมาราดแล้วก็เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่ทรงพลังมากๆ ค่ะ ที่สำคัญนะครับในทางประวัติศาสตร์ศิลปะ ภาพนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลย ที่แสดงให้เห็นว่า ศิลปะสามารถเอาเหตุการณ์การเมืองร่วมสมัยเนี่ยมาสร้างเป็นงานชิ้นเอกที่ทรงพลังได้ เทียบเท่ากับเรื่องศาสนาหรือเทพนิยายเลย แสดงว่าภาพนี้ก็เป็นเหมือนต้นแบบของการใช้ภาพเพื่อสร้างเรื่องราวทางการเมือง ซึ่งเราก็ยังเห็นอิทธิพลมาถึงปัจจุบันในสื่อต่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะ ค่ะ ภาพความตายของมาราดเนี่ยมันแสดงพลังของศิลปะในการตีความจริงได้ชัดเจนมาก ตีความจริง ครับ คือผสมผสานเรื่องจริงเข้ากับอุดมการณ์แล้วก็สร้างภาพจำที่แข็งแกร่งมากๆ แม้จะต้องมีการปรุงแต่ง หรือบิดเบือนความจริงไปบ้างก็ตาม มันเชื่อมโยงกับหลายศาสตร์เลยนะคะ ทั้งประวัติศาสตร์ ปรัชญา การสื่อสาร และแน่นอนครับการเมือง ครับผม แต่มันคือการถักทอที่ซับซ้อนมากระหว่างศิลปะชั้นครู วาระทางการเมือง เรื่องราวประวัติศาสตร์ แล้วก็ความพยายามสร้างตำนานวีรบุรุษจากโศกนาฏกรรม ใช่ครับ และนี่ก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจสำหรับพวกเราในยุคนี้มากๆเลยนะ คำถามอะไรคะ คือในโลกปัจจุบันที่มันท่วมท้นไปด้วยภาพ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนานาทั้งจริงทั้งปลอมทั้งปรุงแต่งเต็มไปหมดเนี่ย ค่ะ จริงอะภาพเก่าๆอายุหลายร้อยปีภาพนี้ มันก็ยังท้าทายแล้วก็เตือนใจเราถึงอำนาจของภาพนะครับ ว่ามันกำหนดความรับรู้ สร้างความทรงจำร่วม หรือชี้นำความคิดเห็นคนได้ขนาดไหน คำถามก็คือ ศิลปะสื่อหรือภาพต่างๆ ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ย มันกำลังสร้างความจริงแบบไหนให้กับสังคมเราอยู่ แล้วเราจะมีสายตาที่เท่าทันมองทะลุการสร้างภาพเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง น่าคิดมากเลยค่ะ